จะสายเล่นเกมจะสายพิมพ์งานมันก็ใช้กันได้อย่างหนำใจไม่มีกากคีย์บอร์ด C-Fen รุ่น KA646 ที่ตัวของเขาจะมาพร้อมกับเลเยอร์63ตัวเล็กกระทัดรัดที่พกพาง่ายเปลี่ยนไฟกันได้จุกๆถึง11แบบเรามาทดลองพิมพ์เสียงแบบเลสวิตกันและในกล่องของเขาก็ยังจะมาพร้อมกับสวิตช์สำรองและก็ที่ดึงคีย์แคร์และสายที่เอาไว้เชื่อมต่อสามารถใช้ได้ทั้ง Windows และก็ Mac เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลองพิมพ์มันๆกดคีย์บอร์ด Mechanical C-Fen ตัวนี้แล้วแต่พิกัดไว้ตรงด้านล่างซ้ายมือเข้าไปกดดูตรงนั้นกันได้เลย